เดี๋ยววันนี้เราไปทดสอบเลนส์ตัวนี้กันนะครับ Fujinon XF 18 mm f 1.4 RWRLM นะครับเป็นเลนส์ที่มีแบบรายละเอียดดีมากแล้วคมจนกระทั่งมีดโกนต้องเรียกปู่เลยนะวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปลองเลนส์ใหม่ของ Fujinon ตัวนี้นะครับ XF 18 mm f 1.4 RWRLM ถือเป็นเลนส์เจเนอเรชันใหม่ที่ออกมารองรับ Fujifilm X Series ที่จะมีความละเอียดสูงแบบระดับเกิน 40 ล้านพิกเซลที่จะออกมาในอนาคตซึ่งคุณภาพของเลนส์เนี่ยมันจะต้องรองรับทั้งภาพนิ่งคุณภาพสูงแล้วก็วิดีโอ 8K ด้วยดังนั้นมันจะเป็นเลนส์ที่คมสุดขั้วรายละเอียดสุดขั้นไม่มี distortion ไม่คลาดสีโฟกัสต้องไวนุ่มนวลไร้เสียงรบกวนแล้วก็ต้องโฟกัสได้ใกล้มากเป็นพิเศษให้โบเก้เป็นทรงกลมเวลาโฟกัสเนี่ยต้องไม่มีอาการเด้งหน้าเด้งหลังเลนส์รุ่นใหม่เนี่ยจึงเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยในการออกแบบต้องดีจริงๆต้องตอบโจทย์ทั้งหมดโดยเฉพาะในงานวิดีโอและที่ต้องตอบในรีวิวนี้แน่ๆนะครับก็คือ 18 f 1.4 เนี่ยคุณภาพจะต่างกับ 18 f 2 ขนาดไหนแล้วก็มุมการรับภาพนะครับเมื่อเทียบกับ 16 แล้วก็ 23 เนี่ยมุมมันจะต่างกันขนาดไหนตัวเลนส์เนี่ยมีขนาดใกล้เคียงกับตัว 16.4 แล้วก็ 23.4 นะครับใช้ฟิลเตอร์ขนาด 62 มิลน้ำหนัก 370 กรัมกระบอกเลนส์เนี่ยจะเป็นโลหะมีฮูดทรงกลีบดอกไม้นะครับเป็นระบบเขี้ยวทำจากวัสดุสังเคราะห์ด้านหน้าเลนส์นะครับจะบอกคุณลักษณะของเลนส์เอาไว้แทบครบเลยนะครับโค้ดผิวเลนส์กันแสงสะท้อนแบบ Super EBC นะครับโฟกัสด้วย Linear Mortar แล้วก็มี Vector Seal นะครับใช้ชิ้นเลนส์ Aspherical วงแหวนปรับความชัดจะเป็นแบบซ้อร่องไม่ต้องกลัวยางจะยืดตลอดอายุการใช้งานนะครับวงแหวนปรับขนาดช่องรับแสงจะปรับได้ตั้งแต่ 1.4 ถึง 16 นะครับแบ่งเป็นขั้นละ 1/3 stop มี A เป็น Auto Aperture หรือช่องรับแสงอัตโนมัตินะครับซึ่งจะมีปุ่มล็อกด้านข้างเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับเพื่อเข้าและออกจากระบบ A เมาส์เลนจะเป็นโลหะนะครับมีซีลป้องกันความชื้นและฝุ่นละอองที่ท้ายเลนแล้วก็รอบตัวเลนทุกจุดเลยส่วนสเปคที่สำคัญอื่นๆนะครับก็คือใช้ชิ้นเลน15 ชิ้นแบ่งเป็น 9 กลุ่มนะครับมากกว่าตัว 18 f 2 ขึ้นมาเยอะเลยมีชิ้นเลนพิเศษ ED 1 ชิ้นแล้วก็ Aspherical 3 ชิ้นม่านช่องรับแสง 9 ใบนะครับมากกว่ารุ่น f 2 ซึ่งใช้ 7 ใบเดี๋ยวเรามาดูผลทดสอบกันทีละส่วนนะครับของเทสชาร์ตกับภาคสนามมาดูคุณภาพจากการทดสอบด้วยเทสชาร์ตนะครับซึ่งเราจะเห็นคุณภาพของภาพที่ได้โดยเฉพาะเรื่องของความคมชัดและรายละเอียดจะเห็นว่าภาพเนี่ยคมมากที่ f1.4 นะครับโดยเฉพาะขอบภาพเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็คมขึ้นไปอีกนะครับเมื่อหลีช่องรับแสงไปที่ f2 2.8 ความคมระดับนี้เนี่ยสามารถรองรับกล้องระดับ 40 ล้านพิกเซลขึ้นไปได้อย่างสบายๆนะครับภาพจะมีรายละเอียดแบบยิบๆมากเลยดู distortion ที่เกิดขึ้นนะครับจะเห็นว่าเส้นตรงเนี่ยเป๊ะมากๆลองดูความคาดสีในภาพนะครับจะเห็นว่าน้อยมากๆที่ขอบภาพที่ f1.4 เนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับหลีช่องรับแสงมานี่ไม่เห็นแน่นอนลองดูโคม่าแฟร์นะครับเผื่อใครอยากเอาไปถ่ายดาวจะเห็นว่ามีแบบน้อยมากนะครับที่แบบน้อยจริงๆที่ f1.4 แล้วก็ไม่เห็นเลยนะครับที่ f2 ตรงนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆปกติเลนส์ 1.4 นะมันจะมีโคม่าแฟร์แบบค่อนข้างเยอะนะครับดาวนี้จะลากเป็นหางเลยแต่ว่าอันเนี้ยแบบกริปมากถ่ายดาวได้เลยนะครับมาดูเรื่องโฟกัสกันบ้างโฟกัสจะใช้ Linear Mortar นะครับเรื่องความเร็วความสมูทเนี่ยหายห่วงสำคัญก็คือเสียงรบกวนนะครับแทบจะไม่มีเลยลองฟังดูนะครับลองดูอาการของโฟกัสฮันติงที่มักจะเกิดขึ้นเวลาที่เราใช้ระบบ AFC แล้ววัตถุอยู่นิ่งนะครับจะเห็นว่า
ไม่มีอาการเลยนะครับนิ่งสนิทเลยมาดูโบเก้กันบ้างนะครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะคาดหวังกับโบเก้ของเลนส์ตัวนี้เพราะมันเป็น f1.4 โบเก้ทำได้สวยมากนะครับด้านหลังละลายแต่ว่ามันไม่ได้แบบใหญ่แบบเลนส์เทเลนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนที่ชอบมากๆนะครับก็คือแฉกของแสงไฟจะเห็นว่าแฉกสวยมากนะครับแม้ว่าเราจะเปิดช่องรับแสงกลางๆเท่านั้นเองถ้าเทียบกับตัวเก่า 18f2 ถือว่าแบบคนละคลาสกันเลยส่วนหนึ่งเพราะว่า 18f2 มันออกมานานแล้วนะครับเป็นเลนส์ชุดแรกเลยที่ออกมาเลนส์รุ่นใหม่ก็จะทำได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะตัวนี้ซึ่งออกแบบมาเพื่อตั้งใจจะรองรับกล้องพิกเซลสูงเลยเมื่อเทียบกับ 16 แล้วก็ 23 เนี่ยมุมการรับภาพมันจะต่างกันขนาดไหน 16 นะครับมุมรับภาพมัน 83.2 องศา 18 มุมรับภาพ 76.5 องศาส่วน 23 นะครับมุมการรับภาพอยู่ที่ 63.4 องศานะครับดูตัวเลขเนี่ยจะต่างกันไม่มากแต่มุมของจริงก็จะเป็นแบบนี้และถ้าให้ขนาดภาพเท่ากันนะครับระยะยืนของ 18 เนี่ยจะห่างกว่า 16 อยู่ประมาณ 1.12 เท่าส่วน 23 จะห่างกว่า 18 อยู่ประมาณ 1.27 เท่าก็จะประมาณแบบนี้ออกภาคสนามวันแรกเนี่ยผมไปถ่ายภาพที่วัดจีนนะครับมุมการรับภาพมันอาจจะไม่ได้กว้างนักนะครับแต่ก็ทำให้ถ่ายได้ง่ายเพราะมันไม่ได้กว้างเกินไปนะครับภาพแรกนะครับมุมแสงสะท้อนพื้นภาพนี้นะโอ้โหแบบสีสันสดใสมากนะครับรายละเอียดในภาพเนี่ยที่ระยะไกลในคลิปนะฮะโดยเฉพาะขอบภาพเนี่ยเนียบมากจริงๆผมเข้าไปถ่ายภาพในวัดนะครับโดยไม่ใช้ขาตั้งกล้องกับกล้อง Expo 3 เล่นมุมแบบใกล้ๆให้มีชัดลึกนะครับมุมลงตัวได้ไม่ยากโฟกัสลงไปทุกช็อตเลยลองเล่นกับดวงไฟให้ภาพเป็นโบเก้นะครับไล่ระยะก็ได้ภาพแบบโบเก้สวยเนียนมากส่วนภาพระยะไกลนะครับใช้ช่องรับแสงกลางๆกับขาตั้งกล้องเนี่ยโหรายละเอียดแบบมันเป๊ะมากนะครับดิสทอร์ชันนี่เป๊ะมากผมลองถ่ายภาพย้อนแสงแรงๆก็ไม่มีแสงไฟมากวนใจเลยนะครับรวมทั้งไม่มีอาการแสงฟุ้งหรือความค่าสีมากวนด้วยที่บริเวณขอบวัตถุเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบสีเทาซึ่งมันเป็นร่องรอยของการใช้ซอฟต์แวร์แก้ความค่าสีนะครับเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาได้ลงตัวมากๆส่วนภาพแบบที่ระยะไกลที่ f1.4 เนี่ยคมขาดจริงๆลองไปใช้งานต่อนะครับที่ราชบุรีเพราะว่าที่นั่นจะไม่ปิดเพราะโควิดนะครับวันแรกแบบไปถึงฟ้าระเบิดแบบตั้งกล้องไม่ทันเลยก็เลยเอาฉากหน้าเป็นถนนนะครับแฉกของแสงเนี่ยสวยมากโดยไม่ต้องเปิดช่องรับแสงแคบเลยนะครับแค่กลางๆเนี่ยแสงก็แบบแฉกก็งามแล้วนะครับลองใช้งานในสภาพแสงน้อยมากๆนะครับโดยผมใช้แสงตามสภาพเลยไม่มีเอาไฟอะไรมาช่วยนะครับ f1.4 เนี่ยมันทำให้ถ่ายภาพได้ง่ายมากๆนะครับที่ดีมากก็คือโฟกัสมันลงแบบไปไม่มีอาการหลุดหรือไม่มีการวืดวาดให้เห็นเลยนะครับแล้วเราก็จะเอาคนไปอยู่กลางภาพหรือขอบภาพตรงไหนก็ได้เพราะว่าเลนส์มันคมนะครับมันคมทั้งภาพที่ f1.4 ในสภาพแสงที่แตกต่างกันมากๆเนี่ยเลนส์มันก็ยังคุมโทนสีได้ดีนะครับเป็นเลนส์ที่เหมาะมากการถ่ายภาพท่องเที่ยวเป็นเลนส์แบบมาตรฐานติดกล้องถ่ายคนถ่ายวิวเนี่ยเวิร์กมากผมถ่ายภาพช่วงแสงโพเพลย์นะครับซึ่งต้องดึงรายละเอียดส่วนมืดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังไล่โทนได้เนียนมากรายละเอียดต่างๆนี่แบบกริปจริงๆนะครับเช้าผมไปถ่ายภาพที่บูราโนนะฮะเล่นกับสีสันแล้วก็แสงสะท้อนน้ำนะฮะมุมมันอาจจะไม่แบบกว้างมากนะซึ่งปกติผมมักจะใช้ประมาณ14มิลนะครับในการถ่ายแต่ว่าข้อดีก็คือมันควบคุมเปอร์สเปกทีฟได้ง่ายมากนะครับถ้าเราอยากจะได้ตีบแบบตรงๆไม่ล้มนะไม่ลู่เนี่ยมันจะคุมได้ง่ายแล้วก็ไม่เสียพื้นที่เวลาที่เราจะมาครอบภาพแก้ตีบด้วยนะครับเพราะเลนส์มันเป็น18มิลแต่ถ้าเกิดเราใช้แบบอย่าง10มิลหรือ8มิลเนี่ยตีบมันจะแรงมากนะครับผมไปบ้านหอมเทียนนะครับซึ่งแบบปิดพอดีแต่ว่าสามารถเข้าไปได้นะครับก็เลยลอง18มิล f1.4 กับ XT4 บนกิมบอลของซีหยุน Vivo S นะครับเน้นการถ่ายเคลื่อนไหวเพื่อเห็นระบบโฟกัสแล้วก็อาการฮันติ้งของเลนส์นะครับลองดูงานวิดีโอที่ได้
เลนส์ Fujinon XF 18 mm f1.4 RWRLM ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับงานวิดีโอมากนะครับมุมเนี่ยกว้างกำลังดีแล้วก็ภาพไม่บิดเบี้ยวนะครับเข้าใกล้ได้มากภาพคมแล้วก็โฟกัสเห็นตามากเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานวิดีโอเลยนะครับไปลองถ่ายภาพแลนด์สเคปที่แกรนด์แคนยอนลาดบุรีบ้างนะครับมันเป็นเหมืองหินเก่าที่หยุดสัมปทานไปแล้วผมไปตั้งกล้องถ่ายดาวนะครับแต่ว่าเสียดายคือเมฆมันเยอะแล้วก็แสงเมืองมันกวนไปหน่อยนะครับเลยไม่ได้ดาวเน้นๆเท่าไหร่นะครับ18 mm f1.4 ตัวนี้เนี่ยให้ดาวที่คมชัดเป็นจุเป๊ะมากนะครับเลนส์มีความคมที่ขอบสูงแล้วก็ไม่มีโครมาแฟร์มันทำให้ถ่ายดาวได้ดีนะครับถ้ามุมมันลงตัวถ้ามันไม่ลงตัวนะครับถ่ายเป็นพาโนรามาก็ได้คราวนี้อลังการแน่นอนไปถ่ายภาพที่กองหินนะครับซึ่งมันเกิดจากร่องน้ำก็เลยเป็นชื่อที่มาของแกรนด์แคนยอนลาดบุรีนะครับให้กุ้งไปถือร่มสีๆเอาไว้จะได้เป็นจุดเด่นในภาพนะครับเล่นกับรายละเอียดของภาพซึ่งแบบมันกริปมากนะครับไม่ว่าจะถ่ายใกล้ถ่ายไกลเน้นรายละเอียดเน้นชัดตื้นเน้นชัดลึกมันได้หมดเลยสุดท้ายเราไปถ่ายแนวคาเฟ่นะครับเน้นชัดตื้นโบเก้แล้วก็เซลฟี่นะครับบอกได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้นี่ต้องมีจริงๆนะครับมันเป็นเลนส์ที่แบบตอบสนองเราได้แบบทุกโจทย์ทุกงานจริงๆที่ชอบอีกอย่างคือมุมของ18เนี่ยมันจะลงตัวกับการเซลฟี่มากนะครับใครชอบเซลฟี่ต้องชอบเลนส์ตัวนี้แน่ๆเพราะว่ามุมมันจะเท่ากับไอ้กล้องหน้าของสมาร์ทโฟนนะครับต้องบอกว่า Fujinon XF 18 mm f1.4 RWRLM ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ที่แบบเปิดสกราชใหม่ของ Fujinon XF ที่เป็นแบบ Super High-res ได้อย่างลงตัวได้อย่างยอดเยี่ยมได้อย่างงดงามเลยนะครับเลนส์แบบคุณภาพเป๊ะมากนะครับกลางภาพขอบภาพผมไม่นึกว่าจะทำได้ขนาดนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยรอกล้องฟูจิยังรักสีของฟูจิยังรักความเป็น APS-C เล็กเบาคล่องตัวอยากได้คุณภาพแบบขึ้นไปแบบอีกระดับหนึ่งนะไปเทียบชั้น full frame แบบที่เป็นแบบเลนส์แพงๆได้เนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตอนนี้ก็รอแค่กล้อง High Res ที่จะออกมาในอนาคตนะครับตอนนี้เลนส์มีแล้วนะครับก็ตัวนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับน่าจะต้องมีจริงๆเลยส่วนผมเนี่ยมีแน่นอนนะครับตัวนี้